3-4สวัสดีค่ะสวัสดี ส ค่ะ วัสดีค่ะวันนี้หนูแย้มมาไปเที่ยวทะเลมาน่ะ มากับใครบ้างคะ ไปกับพ่อและกับแม่ โอ้ไม่ได้ยินเลยพูดเบามากมากับใครนะ กับแม่แล้วหนู